จากภูหมูถึงริมโขงการเดินทางที่พาใจกลับมาหาตัวเอง ข้างบนคือสายลมหนาวกับความสงบข้างล่างคือความจริงกับความหิวและผมอยู่ตรงกลางระหว่างสองอย่างนั้นไปได้หลังจากแสงแรกของวันค่อยๆหายไปพร้อมกับไอหนาวที่ยอดภูหมูผมก็สตาร์ทรถปล่อยให้ล้อหมุนพาผมไหลลงจากภูเขาเหมือนคนเพิ่งตื่นจากความฝันและต้องมาใช้ชีวิตในความจริงอีกครั้งทางลงภูหมูไม่ได้ชันแค่ถนนแต่มันชันด้วยความรู้สึกเพราะข้างบนเงียบสงบแต่ข้างล่างคือโลกของความจริงที่รออยู่เกือบ9 โมงเช้าแดดเริ่มมีน้ำหนักท้องเริ่มส่งเสียงประท้วงเบาๆเหมือนจะบอกว่าพอแล้วกระปิวหิวข้าวละผมขี่รถเข้าตัวอำเภอนิคมคำสร้อยของจังหวัดมุกดาหารสายตาเหลือบไปเห็นร้านเล็กๆริมถนนป้ายเขียนว่าก๋วยจั๊บยวนอุบลร้านดูดิบเท่สไตล์ลอบไม่หรูไม่อ่อนแต่มีเสน่ห์แบบคนไม่พยายามผมจอดรถเพราะบางครั้งร้านที่เราไม่เคยคาดหวังกลับให้อะไรเกินราคาเสมอก๋วยจั๊บยวนถูกยกมาเสิร์ฟไอร้อนลอยขึ้นช้าๆเหมือนกำลังปลอบคนเดินทางน้ำซุปใสแต่รสไม่บางหอมพริกป่นแบบไทยๆเนื้อติดกระดูกหมูร่อนเส้นเหนียวนุ่มไม่เร่งไม่รีบกินให้ช้าชีวิตไม่ต้องรีบขนาดนั้นก็ได้ความสุขบางอย่างไม่จำเป็นต้องอยู่บนยอดเขาแต่มันอยู่ในชามธรรมดานี่แหละอิ่มแล้วทั้งท้องทั้งใจผมบิดคันเร่งต่อมุ่งหน้าไปยังอ่างเก็บน้ำห้วยขี้เหล็กตามคำแนะนำของคนในพื้นที่ที่เจอกันเมื่อวานบนผาพบรักเขาบอกผมว่าถ้ามีเวลาแวะไปดูนะมันสวยแบบไม่ต้องพูดเยอะพอเข้าไปถึงผมถึงเข้าใจคำว่าสวยแบบไม่ต้องอธิบายสายลมเย็นพัดผ่านทั้งที่สายแล้วแต่แดดกลับไม่ดุอากาศนิ่งสบายเหมือนโลกกำลังใจดีกับผมเป็นพิเศษผมจอดรถขึ้นไปเดินเล่นบนสันเขื่อนน้ำข้างหน้าเงียบเหมือนใจคนเราที่เริ่มเข้าใจตัวเองด้านหลังอ่างเป็นข้าวนาปลังเขียวชอุ่มสวยแบบไม่เรียกร้องสายตาผมยืนมองแล้วคิดถึงชีวิตตัวเองว่าบางช่วงเราก็เหมือนอ่างเก็บน้ำต้องเก็บต้องรับทั้งเรื่องดีเรื่องหนักเพื่อหล่อเลี้ยงอะไรบางอย่างในอนาคตบางช่วงเราก็เหมือนนาข้าวที่ต้องอดทนรอเวลารอฝนรอแดดกว่าจะเขียวกว่าจะงอกงามชีวิตไม่ได้ต้องการความเร็วเสมอไปแต่ต้องการทิศทางและการยอมรับว่าทุกช่วงเวลามีหน้าที่ของมันผมหายใจลึกๆปล่อยความคิดลอยไปกับลมก่อนจะรู้สึกตัวว่าถึงเวลาต้องไปต่อแล้วและผมก็กลับเดินมาที่รถสตาร์ทเครื่องแล้วมุ่งหน้าเข้าสู่ตัวจังหวัดมุกดาหารพร้อมกับพลังที่ไม่ใช่แค่กาแฟตอนเช้าแต่เป็นพลังจากความเรียบง่าย
ที่เก็บได้ระหว่างทางนี่แหละเสน่ห์ของการเดินทางที่ไม่ได้พาเราไปแค่ที่ไหนแต่พาเราไปเจอตัวเองทุกครั้งผมขี่รถเข้าเมืองมุกดาหารความเร็วค่อยๆลดลงเหมือนหัวใจที่รู้ตัวเองว่าไม่ต้องรีบแล้วถนนเรียบแม่น้ำเปิดมุมมองสายน้ำของแม่น้ำโขงไหลไปของมันไม่สนใจใครเร่งไม่สนใจใครช้าผมมองน้ำแล้วนึกถึงตัวเองบางช่วงชีวิตก็เหมือนน้ำไหลไปตามแรงโน้มถ่วงไม่ต้องพิสูจน์ไม่ต้องอธิบายแค่เป็นให้ครบผมยืนฟังเสียงลมเสียงคลื่นเล็กๆเสียงเมืองที่ยังไม่ได้ตื่นเต็มที่ความเงียบแบบนี้ไม่ใช่ความว่างแต่มันคือช่องไฟให้ความคิดได้เดินเล่นผมเข้าตลาดอินโดจีนยามเช้าผู้คนบางตาร้านค้าค่อยๆเปิดเหมือนเพิ่งตื่นนอนผมนึกถึงอดีตในวันที่ตลาดแน่นผู้คนเรียกเสียงหัวเราะเสียงต่อรองวันนี้เงียบลงไม่ใช่เพราะตลาดแพ้แต่อาจจะเพราะโลกมีทางเลือกใหม่หรือตลาดออนไลน์เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของวิถีคนปัจจุบันผมเดินช้าๆมองของที่วางรอคนจับเหมือนบางโอกาสในชีวิตที่ไม่ได้หายไปแค่รอคนที่พร้อมจะหยิบเทคโนโลยีทำให้เราซื้อได้เร็วแต่ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกเร็วขึ้นการเดินตลาดสอนผมอย่างหนึ่งว่าบางอย่างต้องใช้เท้าต้องใช้เวลาถึงจะเข้าใจราคาที่แท้จริงของมันผมหยุดยืนมองสายน้ำอีกครั้งจากมุมตลาดเมืองอยู่ตรงนี้ชีวิตก็อยู่ตรงนี้คำถามค่อยๆโผล่ขึ้นไม่ดุไม่ดังแต่จริงใจเราใช้ชีวิตเร็วขึ้นแล้วเราได้อะไรมากขึ้นหรือแค่เร็วขึ้นเฉยๆเรากำลังเปลี่ยนไปให้ถึงหรือเรากำลังแค่ผ่านไปกันแน่และถ้าวันหนึ่งความเงียบมาเคาะเราจะกล้าหยุดไหมเพื่อฟังมันลมโขงยังพัดน้ำยังไหลผมยังยืนอยู่กับคำถามที่ไม่ต้องมีคำตอบในวันนี้เพราะบางคำถามมีไว้ให้เราใช้ชีวิตต่อไม่ใช่เพื่อตอบทันทีหลังจากเดินออกจากตลาดอินโดจีนผมขี่รถออกจากตัวเมืองมุกดาหารถนนเริ่มไต่ระดับขึ้นสูงเมืองค่อยๆถอยหลังเหมือนชีวิตที่กำลังพาเราออกจากความวุ่นวายไปหามุมมองที่สูงกว่าเดิมปลายทางของผมคือวัดพระบาทภูมโนรมสถานที่ที่คนมุกดาหารบอกกันว่าถ้ามาแล้วไม่แวะก็เหมือนมาไม่ถึงพอรถจอดผมเดินออกไปเจอวิวตรงหน้าเมืองทั้งเมืองนอนนิ่งอยู่เบื้องล่างแม่น้ำโขงพาดผ่านและฝั่งลาวแขวงสวรรณเขตอยู่ใกล้จนรู้สึกเหมือนว่าเป็นเพื่อนบ้านแต่ก็พอมองไกลให้รู้ว่าแต่ละคนมีเส้นทางของตัวเองผมยืนมองแล้วนึกถึงชีวิตบางครั้งเราต้องขึ้นที่สูงไม่ใช่เพื่อดูถูกข้างล่างแต่เพื่อเข้าใจว่าสิ่งที่เราเคยคิดว่าใหญ่พอมองจากมุมนี้มันก็แค่ส่วนหนึ่งของภาพทั้งหมดผมเดินไปยังองค์พระใหญ่การจะขึ้นไปถึงจุดชมวิวต้องใช้ลิฟต์ในองค์พระขึ้นไปถึง4 ชั้นลิฟต์ค่อยๆไต่ระดับเหมือนชีวิตที่ไม่ได้พาเราพุ่งแต่ให้เราค่อยๆขึ้นทุกชั้นที่ผ่านผมรู้สึกถึงความพยายาม
ไม่หนักไม่เบาแต่ต่อเนื่องเหมือนชีวิตคนธรรมดาที่ไม่ได้ชนะด้วยความเร็วแต่ชนะด้วยการไม่หยุดพอถึงชั้นบนสุดวิวเปิดออกทั้งหมดเมืองแม่น้ำฟ้าและลมอยู่พร้อมกันและในจังหวะนั้นเองผมเห็นใจตัวเองใจที่พยายามมาถึงตรงนี้แม้จะเหนื่อยแต่ก็ยังอยากจะขึ้นมาบางทีเราก็ไม่จำเป็นต้องมองโลกจากที่สูงเสมอไปแค่ได้มองตัวเองจากมุมที่ชัดขึ้นก็เพียงพอแล้วจากนั้นผมเดินไปยังลานพญานาคผู้คนมากมายกราบไหว้ผูกผ้าแดงขอพรในสิ่งที่อยากได้ภาพตรงหน้าไม่ได้ดูวุ่นวายแต่มันดูเหมือนมีความหวังผมไม่ได้ขออะไรยิ่งใหญ่แค่ยืนดูแล้วคิดว่าความศรัทธาไม่จำเป็นต้องเสียงดังบางคนขอให้ได้เพิ่มบางคนขอให้พอบางคนขอให้ใจนิ่งส่วนผมขออย่างหลังก่อนจะเดินลงจากวัดผมหันกลับไปมองอีกครั้งไม่ใช่มองวิวแต่มองความรู้สึกของตัวเองที่เบาขึ้นนิ่งขึ้นและไม่รีบเหมือนตอนมาการเดินทางครั้งนี้ไม่ได้ทำให้ชีวิตผมดีขึ้นในทันทีแต่มันทำให้ผมอยากใช้ชีวิตให้ดีขึ้นและนี่ล่ะครับแบบฉบับของป๋องสัญจรเราไม่ได้เดินทางเพื่อหนีชีวิตแต่เดินทางเพื่อกลับมาใช้ชีวิตให้เข้าใจยิ่งขึ้นถ้าคลิปนี้ทำให้คุณอยากช้าลงสักนิดมองตัวเองให้ชัดขึ้นอีกหน่อยแค่นี้การเดินทางของผมก็ไม่เสียเปล่าแล้วขอบคุณที่เดินทางมาด้วยกันแล้วเจอกันใหม่บนถนนเส้นใหม่เส้นถัดไปสวัสดีครับ